เป็นการขี่รถฮาร์เลย์แบบเป็นกลุ่มเป็นแก๊งทำตัวไม่ถูกกับจากอินโทรดมาต้องเป็นเอ็กโทรดได้ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่ดิ อันนี้เขาเรียกว่าเขาพายดำครับเป็นถนนทะเลที่เขาบอกว่ามันสวยที่สุดชายฝั่งอ่าวไทย นี่กางเกงสะท้อนแสงขี่ฮาร์เลย์ ไปลงลงแข็งอีกไหม คือหนาวมากตอนนี้ใส่เสื้อหนังคลุมมายังหนาวเลยขี่รอบต่อไปต้องเอาผ้าบัฟมาปิดทริปนี้เรามาเปิดทริปด้วยฮาร์เลย์เต็มไปหมดแล้วก็โซดาสิงห์นะคือเป็นทริปที่แบบเราไม่เคยมากับคนเยอะขนาดนี้เรียกว่าเป็นคาราวานแล้วก็เป็นการขี่รถฮาร์เลย์แบบเป็นกลุ่มเป็นแก๊งซึ่งเราก็ไม่เคยขี่เป็นแก๊งขนาดนี้วันนี้แบบจากอินโทรดมาต้องเป็นเอ็กโทรดได้คือรู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็ทำตัวไม่ถูกกับเมื่อกี้เขาเรียกไปสัมภาษณ์อะไรหน้าเวทีนี่อึ้งไปเลยเดี๋ยววันนี้เราจะไปที่เกาะสมุยซึ่งเราจะขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยไปที่ท่าเรือกรุงเทพน่าจะไม่เกินชั่วโมงหรอกขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ไกลแล้วเราก็จะอยู่บนเรือยาวๆเลย20 ชั่วโมงถึงสมุยในวันรุ่งขึ้นนะแล้วก็ให้ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวกันที่ภาคใต้เดี๋ยวว่ากันอีกทีว่าไปถึงที่นู่นแล้วจะเจออะไรบ้างวันนี้เป็นวันแรกที่ผมจะออกเดินทางกับรถฮาร์เลย์ที่ในวันนี้ผมเลือกรุ่นแฟตบอยรุ่นในตำนานที่หลายคนน่าจะรู้จักกันเราขี่รถในกรุงเทพไม่ไกลมากก่อนที่จะแวะมายังท่าเรือกรุงเทพเพื่อมาขึ้นยังเรือซีฮอสเรือที่จะขนทั้งคนทั้งรถพาเราไปยังเกาะสมุยโดยใช้เวลาประมาณ20 ชั่วโมงขึ้นไปต้องบอกว่านี่เป็นสิ่งใหม่ที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนว่าเราสามารถเอารถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ข้ามจากกรุงเทพไปยังเกาะสมุยได้ทำให้เราย่นเวลาไปมากกับการที่มีปลายทางเป็นหาดใหญ่ถือเป็นความรู้ใหม่ที่มีประโยชน์มากกับการเดินทางเป็นหมู่คณะครั้งนี้เราได้กุญแจไปแล้วอ๋อดูห้องคือห้องเนี้ยนอน2 คนนะกับปอตากล้องที่ถือกล้องอยู่เนี่ยซึ่งมันเหมือนนอนคนเดียว มันไม่ได้กว้างเท่าไหร่แต่เขาบอกว่ามีห้องแคปซูลด้วยเดี๋ยวลองไปดูห้องแคปซูลบนเรือหน่อยว่าเป็นยังไงแล้วความจริงเรานอนห้องแคปซูลคนละเตียงอะอันนั้นจะดีกว่ากันได้นะปอมันจะอึดอัดน้อยกว่าป่าวะนอนแล้วก็รุ่นม่านปิดไปนี่เราวันหลังเรามาอย่างนี้ก็ได้นอนนี่เขาบอกราคาไหมครับว่าเท่าไหร่ ไม่ได้บอกเลยแต่ผมถามเขาบอกถ้ารถผมเอารถกระบะขึ้นมาอะไรก็4,000 5,000อะไรเงี้ย เฮ้ยจริงดิถูกกว่าเครื่องบินนะ เนาะเราได้เอารถข้ามมาได้เป็นภาพที่แปลกกับการเดินทางด้วยเรือออกจากกรุงเทพเราต้องอยู่กินนอนบนเรือนี้ก่อนที่เรือจะเข้าเทียบท่าเกาะสมุยในช่วงสายๆของวันรุ่งขึ้นทำให้นึกถึงการนั่งรถไฟนอนข้ามวันไปยังภาคใต้ผมไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นมานานมากแล้วหลังจากเริ่มขี่มอเตอร์ไซค์แต่ก็ไม่คิดว่าการขี่มอเตอร์ไซค์จะทำให้เราเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมาบนเรือและพาตัวเองผ่านประสบการณ์ใหม่ๆเลาะอ่าวไทยมายังเกาะสมุยและสุดท้ายในช่วงสายของวันเราก็มาถึงยังเกาะสมุยตอนนี้เราอยู่ที่ครัวจุ้มเผานะคือขี่รถมอเตอร์ไซค์มาได้ 2-3 โลไม่นานนะแป๊บเดียวก็แวะกินอาหารอีกแล้วอยู่ที่อ่าวท้องกรูดก็คือตรงนี้ก็เป็นที่ที่เงียบๆของสมุยนะไม่ได้คืนเครงเหมือนอีกฝั่งหนึ่งสไตล์ฮาร์เลย์เนาะเราก็ไม่ค่อยได้มาเป็นกลุ่มเท่าไหร่สไตล์ฮาร์เลย์ก็แวะคาเฟ่แวะร้านอาหารตอนเย็นๆก็มีปาร์ตี้มีอะไรอย่างเงี้ยก็นานๆได้มาเปิดหูเปิดตากับเขานะพี่ๆหลายๆท่านชวนมาก็สนุกดีเหมือนกันนะแต่ว่าพรุ่งนี้น่าจะได้ขี่ละน่าจะมี100 โลนะน่าจะได้ขี่จริงๆจังๆบ้างแต่วันนี้ก็ชิวๆก่อนนี่เป็นทริปที่เราได้ขี่รถไปพร้อมกับดาราหรือเซเลบหลายๆท่านต้องบอกว่านี่เป็นทริปที่ยาวนานกว่าที่หลายคนคิดไว้เพราะเราจะขี่รถจนเลาะภาคใต้ไปจนถึงหาดใหญ่และชิปรถไปขี่อีกครั้งที่ภาคเหนือไปจนถึงปายและย้อนกลับมาที่ภาคอีสานเดินทางต่อไปยาวจนถึงเขาใหญ่เพื่อไปจบที่งานเอเชียฮาร์ลีย์เดย์งานรวมตัวชาวฮาร์ลีย์ที่ใหญ่ที่สุดที่จะจัดในบ้านเราผมจากคนที่ไม่ได้รู้จักใครมากนักในทริปนี้พอได้มาขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยกันเราก็ต่อกันติดได้ไม่ยากทั้งพี่ภูริที่รู้จักกันอยู่แล้วและพี่เต้ที่มากับพี่ภูริที่ผมเป็นแฟนภาพยนตร์เรื่องไอ้ฟักของเขามาตั้งแต่เด็กๆพี่เต้เข้ามาทักทายผมและบอกว่าติดตามผมอยู่เหมือนกันและพี่บอยโลโมโซนิกที่เราเพิ่งเคยได้พบกันซึ่งเราก็สามารถคุยกันได้สนุกทันทีที่ได้พบเห็นความไฮโซของพี่หรือยังพี่เขาจองห้องให้แบบใหญ่ขนาดนี้เลยนอนได้3 คนมันดูแลดีมากนะเดี๋ยวอีก20 นาทีเขาก็บอกว่ามีปาร์ตี้ข้างล่างวันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปอยู่1 ชั่วโมงอ่ะก็พยายามปรับตัวให้เข้ากับ
พี่ๆทุกคนนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็เป็นนักดื่มนะ เราก็ไม่ดื่มไม่เก่งเนาะก็เดี๋ยวจะลงไปปาร์ตี้กับทุกคนตอนเย็นนี้ เราอยู่ที่79 Beach Club สมุยโรงแรมที่ค่อนข้างหรูสำหรับผมสังเกตว่าหลายคนลงมาที่ชายหาดกันในวันนี้ก่อนที่ผมจะเห็นพี่ภูริยืนลากเจ็ตเซิร์ฟไปบนชายฝั่งอย่างเท่ๆซึ่งดูแล้วมันน่าจะยากอยู่พอสมควรกับการเล่นกีฬาชนิดนี้เพราะเจ็ตเซิร์ฟเป็นแผ่นที่มีเครื่องยนต์ติดไปด้วยในตัวผมมองคนเก่งๆเล่นสักพักก็รู้สึกว่าตัวเองต้องลองเล่นสักครั้งทั้งที่สภาพคนเล่นเซิร์ฟไม่เป็นอย่างผมน่าจะไม่รอดแน่ๆหลังจากทุกคนสอนผมได้อยู่สักพักก็ได้เวลาที่ผมจะลองเล่นเจ็ตเซิร์ฟด้วยตัวเองซึ่งดูแล้วการจะยืนขึ้นมาบนเจ็ตเซิร์ฟได้มันไม่ง่ายอย่างที่คิดผมพยายามอยู่2ชั่วโมงสุดท้ายก็ยากเกินที่ผมจะทำได้ต้องพอก่อนไม่งั้นจะเจ็บไปมากกว่านี้มืดแล้วรุ่งเช้าได้เวลาที่เราจะต้องออกเดินทางต่อเพื่อออกจากเกาะสมุยสักทีตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเรือข้ามไปอีกฝั่งนะไปสุราษฎร์จากเกาะสมุยเนี่ยนั่งเรืออีกชั่วโมงครึ่งไปเกาะไม่ใช่ไปเกาะสุราษฎร์ไปสุราษฎร์ผมรู้สึกว่าเรายังไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์กันอย่างจริงจังกันเลยในทริปนี้แต่เมื่อขึ้นไปยังฝั่งของสุราษฎร์แล้วเราน่าจะขี่กันได้ไกลพอสมควรเรือเริ่มแล่นออกจากเกาะสมุยแล้วเป็นอีกครั้งที่เราขึ้นเรือในทริปนี้พี่ภูริบอกผมว่านี่เป็นวิธีการขี่รถมอเตอร์ไซค์จากกรุงเทพไปหาดใหญ่ด้วยไหมที่น้อยที่สุดและนอกเหนือจากนั้นในวันนี้เราก็จะข้ามเรือไปที่ดอนสักแล้วก็จะขับที่ขนอมแล้วก็ไปในถนนที่เบนน่าจะมาบ่อยแล้วแหละครับถนนพรายดำถนนอะไรสวยแล้วก็จะพาชาวฮาร์เลย์ขี่ในถนนที่สวยที่สุดริมทะเลการเดินทางด้วยเฟอร์รี่ประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ต่อยาวนิดนึงวันนี้100 กว่าโลสบายชิวๆขี่ทันผมหน่อยแล้วกันนะพวกคุณน่ะรอนานข้างหน้าน่ะเรานั่งเรือประมาณเกือบ1 ชั่วโมงสักพักเรือก็เข้าเทียบท่าฝั่งสุราษฎร์ธานีแต่ดูเหมือนฝนจะตกลงมาอย่างเห็นได้ชัดในเวลานี้ซึ่งเราก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าฝนออกไปนี่ถือว่าเป็นการเปิดการขี่มอเตอร์ไซค์ครั้งแรกอย่างจริงจังในทริปนี้ด้วยสายฝนที่ชุ่มฉ่ำในภาคใต้แต่ดูเหมือนทุกคนก็พร้อมที่จะเปียกแต่สำหรับผมที่แต่งตัวมาไม่ได้พร้อมเจอฝนในทริปนี้สุดท้ายก็ได้เสื้อกันฝนที่ยืมจากเพื่อนๆในทีมเราผ่านเข้ามายังเส้นทางของขนอมกับถนนพรายดำถนนเส้นสวยงามที่คดเคี้ยวไปกับภูเขาที่ในเวลานี้มาพร้อมกับมรสุมยิ่งทำให้ถนนสะท้อนขึ้นเป็นเงาสวยขึ้นกว่าเดิมเราขี่และขับคู่มาด้วยกันกับรถโซดาสิงห์ที่ตลอดทั้งทริปใต้เหนืออีสานรถสิงห์โซดาคันนี้ก็จะตามไปเสิร์ฟโซดาให้เราทุกที่ทุกครั้งที่เราถึงจุดแวะพักกันถือเป็นทริปที่สบายและชิลที่สุดที่มีคนตามไปดูแลตลอดเส้นทางขนาดนี้ต่างกับทุกครั้งที่ผมออกเดินทางด้วยตัวเองลำพังที่บางครั้งก็ติดขัดอยู่เรื่อยเพราะเตรียมตัวมาไม่ดีจนถือเป็นเรื่องปกติของผมไปแล้วตอนนี้เราอยู่ขนอมนะขี่ฝ่าฝนกันมาถึงเลใต้เดี๋ยวจะได้หาเวลาหาอะไรกินแล้วตรงนี้ก็ขี่มาเส้นนี้สวยมากเลยเมื่อกี้เคยผ่านมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ว่าฝนตกนิดนึงก็มันก็เขียวๆนะฝนหยุดแล้วเราไม่ต้องใส่อะไรแล้วถอดดีกว่าถอดเกงเนี่ยถอดเกงเลยครับ อันนี้มันยังแห้งอยู่นะอันนี้แห้งอยู่ปกติขี่ลุยฝนก็เป็นเรื่องปกติของไกจินอยู่แล้วใช่แต่ผมมีเสื้อกันฝนใช่อันนี้ทีมงานพี่ให้มาเนี่ยไม่ได้เตรียมมา อันนี้เขาให้มาโอ้โชคดีมากเลยทีมงานพี่เขาแบบโอ้โหดูแลผมเป็นอย่างดีเตรียมตัวมาให้อย่างดีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่ดิตรงนี้เขาเรียกว่าเขาพรายดำครับเขาพรายดำใช่ครับเป็นถนนที่ริมทะเลที่เขาบอกว่ามันสวยที่สุดในชายฝั่งตะวันออกของอ่าวไทยภาคใต้นงนครเนี่ยผมเคยมาครั้งนึงแล้วตอนผ่านเส้นเนี่ยพูดไปตอนนั้นแดดมันออกหน่อยนะใช่ไหมตอนนี้ก็สวยไปอีกแบบนะพี่ถนนเปียกมันก็ดูดำๆดีนะมันดำๆดีคนน้อยดีเพราะปกติจะเห็นคนกองอยู่บนถนนถ่ายรูปอยู่ตรงนั้นน่ะใช่แต่นี้ไม่มีเลยมันเปียกไงปกติจะสองข้างทางมันต้องมีสองข้างทางกับตรงกลางถนนก็จะนั่งกันอยู่จริงๆไม่ควรทำนะครับเพราะว่ามันอันตราย
เราพักผ่อนจิบสิงโซดาคุยกันอย่างสบายๆก่อนที่จะออกเดินทางฝ่ามรสุมไปต่อโดยเรามีเป้าหมายที่จะตรงไปจังหวัดพัทลุงซึ่งเราต้องวิ่งกันประมาณ200กิโลเมตรขึ้นไปจนมาถึงพัทลุงในช่วงหัวค่ำนี่ขี่กันลากเรื่องเหมือนกันนะคือฝนมันตกไงแล้วพอดีมันตกทั้งทางเลยก็เลยขี่กันมามันประมาณ150กิโลแต่ว่าฝนตกทั้งทางกว่าจะมาถึงก็เล่นเอาเกือบค่ำเหมือนกันเพิ่งจะได้เห็นเขาขี่กันจริงจังก็วันนี้แหละถึงโรงแรมแล้วเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเราได้พบกับกลุ่ม Sky High กลุ่มฮาร์ลี่ที่จะออกเดินทางร่วมกับเราไปหาดใหญ่ด้วยกันซึ่งเขาจะออกเดินทางไปด้วยกันกับเราในทุกภูมิภาคซึ่งทำให้แก๊งเราในเวลานี้มีผู้คนเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัววันนี้ก็เป็นอีกวันที่เราจะเดินทางจากพัทลุงไปสงขลาก็เมื่อกี้ดูก็ไม่100 กว่ากิโลอะไรเงี้ยไม่ได้ไกลอะไรมากนะเราก็เคยขี่เส้นทางนี้แล้วล่ะแต่ว่ารอบนี้มาเป็นคาราวานฮาร์เลย์ไงก็ได้ฟีลไปอีกแบบเดี๋ยววันนี้เปลี่ยนรถละพอดีแฟตบอยเขาชิปกลับกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะขี่แพนอเมริกาต่อก็ดีนะเพิ่งเคยขี่รถแอดเวนเจอร์ของทางฮาร์เลย์เหมือนกันน่าจะเจ๋งถ้าก็ติดใจเดี๋ยวทริปเหนือเราได้ขี่แพนอเมริกาต่อเราออกเดินทางขี่รถมุ่งตรงไปยังจังหวัดสงขลาบนเส้นทางของสะพานเฉลิมพระเกียรติ80 ปีเส้นทางที่คุ้นเคยที่ผมก็มีโอกาสได้ผ่านมาหลายครั้งแต่วันนี้อากาศดีไม่มีฝนเลยทำให้เราเห็นทิวทัศน์อย่างเปิดกว้างที่รายล้อมไปด้วยภูเขาและควายน้ำที่ออกมาในบริเวณทะเลน้อยขบวนฮาร์ลี่ยาวขึ้นกว่าเดิมเพราะสกายไฮเข้ามาร่วมทริปกับเราเป็นอีกหนึ่งสีสันที่ชาวฮาร์ลี่มักจะขี่กันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งแบบนี้不可以，不可以吗？可以可以可以。哇可以你是泰国人吗？泰国人ร้อนนะร้อนไปนะตอนนี้จอดมาได้สัก15 นาทีแล้วเมื่อไหร่จะไปต่อและแล้วก็ได้เวลาที่เราจะมุ่งตรงเพื่อผ่านสะพานเข้าไปยังสงขลากับตัวเมืองเก่าที่ผมไปค่อนข้างบ่อยพอสมควรครั้งสุดท้ายที่เคยมาที่นี่ก็น่าจะเป็นตอนที่ผมจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปยังสิงคโปร์โดยผ่านเข้ามายังสงขลาแล้วไปยังด่านสะเดาก่อนที่จะแวะเที่ยวในมาเลเซียและจบด้วยสิงคโปร์ตอนนี้เรามาถึงสงขลาแล้วก็หาอะไรกินรอบๆนี้นะเป็นเมืองที่เราไม่ได้กลับมานานแล้วเหมือนกันก็ช่วงที่ทำช่องแรกๆที่นี่เป็นที่แรกๆเหมือนกันที่เรามาเที่ยวก็คิดถึงนะตอนที่จะไปประเทศอื่นเงี้ยก็มีผ่านแวะสงขลาจะแวะเข้ามาตลอดที่เนี่ยแต่ว่าเงียบเหงาไปนะเหมือนร้านเลิศอะไรปิดแล้วก็เริ่มมีคาเฟ่ใหม่ๆเปิดขึ้นมาก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาแถวนี้เมืองสงขลายังคงคลาสสิกและพัฒนาไปตามกาลเวลาแต่จุดที่ผมไม่ค่อยได้มาในสงขลานั้นก็น่าจะเป็นทะเลของที่นี่ได้เวลาที่เราจะจบทริปใต้กับการขี่ฮาร์ลี่มายังสงขลาและไปคืนรถที่หาดใหญ่ทุกคนได้พูดคุยกันอย่างสนุกสนานก่อนที่จะแยกย้ายกันในครั้งนี้ไปยกไปชอบยกผมจะต้องเป็นลงของและแล้วเราก็บินเข้าสู่ทริปภาคเหนือโดยมาพบกับทุกคนที่จังหวัดเชียงใหม่และผมก็ได้เจอพี่ปาล์มไบเกอร์สาวที่ไม่ได้พบกันมานานเจอพี่ปาล์มนานมากกี่ปี3 ปีนะ3 ปีพี่ปาล์มสบายดีนะสบายดีค่ะวันนี้อาจจะไม่พี่ปาล์มมีชุดกันฝนเรียบร้อยมีแต่ความจริงเราก็อยากแต่งตัวให้มันฮาร์เลย์หน่อยนะเปียกไปเลยไม่ผมอ่ะมีแค่นี้ผมมีแค่นี้แต่ว่าพี่ปาล์มโอเคหน่อยปอนี่พี่แบบไม่เหมือนครั้งแรกเลยนะที่มีชุดแบบนี้แล้วมีเบียร์ไว้ดื่มระหว่างทางที่ไม่ได้อะไรนะเบนเราต้องจำเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นใช่ที่มันเกิดขึ้นเมื่อทริปที่แล้วเมื่ออาทิตย์เดียวนะเบนทำอาทิตย์เดียวใช่อาทิตย์นั้นจำได้ว่าฝนตกแล้วพี่ก็คอยดูพยากรณ์ตลอดเลยแล้วพี่ก็คิดว่าทริปนี้ตกแน่ผ
ผมข้างบนอาจจะพอกันได้ แต่ว่าข้างล่างเหมือนเดิมครับเซตเดิม คุณเอาแต่ทำคอนเทนต์ใช่ไหมฮะคุณแม่ดูข่าวใช่ไหมฮะ ไม่ได้ดูข่าวคือผมอยากรออ่ะ อยากว่าขี่ฮาร์เลย์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องใส่เสื้อหนังกันอะไรอย่างงี้ โอเคครับได้ครับ เอาแล้วพี่ๆกลุ่มสกายไฮเขาก็เสื้อหนังอะไรอย่างงี้เปล่า ไม่ฮะกันฝนหมดแล้วครับ กันฝนหมดเลยเหรอ ครับมีแต่คุณคนเดียวแล้วครับคุณเย็นครับ ทุกคนพร้อมหมดเนาะ นี่เขาบอกว่าทำไมไม่ใส่อย่างนี้เขาบอกเกรงใจทุกคนก็เลยแต่งตัวธรรมดามาก็ดูทุกคนแต่งอยู่ ดูคอนเสร็จเรียบร้อย ยืนอยู่คนเดียว ไม่ผมบอกแล้วบอกว่า ถ้าคุณจะขี่แทนอเมริกาแต่งชุดทูนเทคเลย เพราะว่ามันเข้ากันอย่ามาทะลึ่งแต่งตัวเหมือนชาฮาร์เลย์เขาบอกตั้งแต่บนเรือบอกมาตลอดไม่เชื่อ ตอนแรกก็เตรียมไว้นะคือโทรเทคแต่พอจะออกเอาหลอดสักหน่อยดีกว่า อันนี้มันเริ่มจากนี้ก่อนดีกว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ส่งไฟล์ให้เขาแล้วก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับ บอกว่าพรุ่งนี้เจอครับพี่ก็บอกว่าเฮ้ยมันวันอาทิตย์นะไม่ใช่วันเสาร์อ้าวผมอยู่กรุงเทพแล้วครับ จองโรงแรมแล้วด้วยพี่ จองโรงแรมเรียบร้อย เอาคืนไม่ได้ด้วยนั่งแท็กซี่มาก ลับไปบางแสนต่อ นี่กลับมาใจเสียไป3,000จบแล้วรวมๆแล้ว จริงอ่ะเบน หนักหน่อยช่วงนี้ นะเบน ไม่เป็นไรแต่ว่าผมอันนี้พี่โอซื้อมาเก็บวันนี้แล้วก็วันนี้ใส่จะได้ไม่ อยากใส่อยากรอคือที่มาจากบ้านเนี่ยตั้งใจว่าแต่ตัวนี้ อันนั้นรู้ว่าเองรู้ว่าที่นี่มีมาริโอมาผมจะสู้เขาไงเลยแต่งตัวให้แบบหล่อแต่ตอนนี้ฝนมันตกเนี่ยอันนี้เอาชุดหล่อมานะ แต่ว่าไปยืมคนนู้นทียืมอันนี้ยืมพี่เกดอันนี้ชุดยืมพี่โอมาอีก รวมๆกันแล้วก็นี่กางเกงสะท้อนแสงอีฮาร์เลย์พี่โอเพิ่งซื้อด้วยใช่ป่ะตัวเนี้ยซื้อมาให้ผมใส่ พี่โอเราซื้อทำไมอ่ะมีกันฝนอยู่แล้วอ่ะดีนะเพิ่งเจอกันครั้งแรกนะซื้อเสื้อให้ใส่แล้ว8,400 ครับใหม่ๆเลยตัวเนี้ยยืมเข้ามาแต่อาจจะยืมทั้งทริปเลย ยืมกลับบ้านเลยหลังจากยืมของคนไปทั่วจนสามารถป้องกันสายฝนได้ก็ได้เวลาที่ผมจะออกเดินทางร่วมกับชาวฮาร์ลีย์อีกครั้งต้องบอกว่าการขี่มอเตอร์ไซค์จากเชียงใหม่ไปปลายค่อนข้างเต็มไปด้วยฝนและถนนที่คดเคี้ยวและลื่นเปียกไปตลอดเส้นทางสักพักใหญ่ๆก่อนที่เราจะเข้าไปยังตัวเมืองปายเราก็แวะมายังปาย Water Therapy นี่เรามาที่ปาย Water Therapy นะครับก็คือเป็นสถานที่ที่พี่บุรีบอกว่าเดี๋ยวให้มาแช่น้ำร้อนสลับน้ำเย็นไอซ์บาร์บ้างอะไรเงี้ยเราก็ไม่เคยมาเทอราพีแบบนี้นะซึ่งเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อสิงก่อนมาแช่เกรงใจเขาสถานที่แห่งนี้เป็นการบำบัดเพื่อผ่อนคลายในอุณหภูมิของน้ำอุ่นและน้ำเย็น เวลานะใครแพ้นอนอยู่บ้านนะนี่ก็เอาใจ โอเคปรับตัวได้แล้วคือร้อนจีเลย แต่ว่าไม่ร้อนเกินนะเห็นเขาบอกตรงนู้นมี46 องศาด้วยแต่อันนี้เราน่าจะ31นะโอ้ฟินมีกลิ่นไข่เน่าด้วยแบบกรรมฐานอะไรเงี้ยเหมือนที่เขาเป็นน้ำพุร้อนตามธรรมชาติจริงๆเพราะเขาสูบมาอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยดียาวให้หนักความร้อนในเย็นไปอะไร ใช่มันก็เป็นการวารีบำบัดมีบ่อร้อนบ่อเย็นที่ไม่เท่ากัน เพื่อที่จะทำให้กล้ามเนื้อมันผ่อนคลายมีไอซ์บาร์ด้วยมีอะไรด้วย มันก็จะแบบเหมือนกับเป็นการบำบัดกล้ามเนื้อแล้วก็กระตุ้นพวกฮอร์โมนต่างๆกระตุ้นการผลิตบราวน์แฟตในร่างกายของเราอะไรอย่างเงี้ยแข็งนี่อีกไหมผมลงไปเอาป่ะ อะไรจะขนาดนี้วะเนี่ย มองไกลๆหายใจลึก มองไกล ๆมองไกลๆ ๆคิดนึกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ มองไกลๆมองไกลๆมอง มันหมอกสวยนะ สวยสร้างภูมิคุ้มกันนะเราคิดว่าสร้างภูมิคุ้มกัน ไม่ไหววะ เดี๋ยวอย่าขึ้นคนต่อไป1 นาทีแล้วไหวเบน1 นาทีแล้วเบน1 นาทีแล้วเบนจะมีพี่ มาเพราะว่าไปจะขึ้นเอาตามไปโอ้ พร้อมนะ โหลงมาสิลงมาสิ ยังไงป่ะ โอ้ยล้น นี่
นี่เป็นการแช่ไอซ์บาร์ครั้งแรกในชีวิตของผม ซึ่งครั้งนี้เราแช่กัน 3 คน ผมถึงต้องพยายามแช่ให้ครบ 3 นาทีให้ได้ ไม่งั้นคงต้องเขินๆพี่ปอกับมาริโอที่ลงมาแช่ด้วยกัน สุดท้ายเอาหน้าดูไปเลยเร็วไปครับ ไม่ไหวจะจม ผมขอสักหนึ่ง โอ้ยเอาเลยครับพี่ปอทำไม แต่ว่ามันรู้สึกดีขึ้นจริงๆนะแต่ตอนอยู่ข้างในรู้สึกแย่โอ้ยปรับตัวกันก็ค่อยลงไปบ่อร้อนอีกรอบเมื่อกี้มันสึกสายเลือดไงลงกันหลายคนเราขึ้นก่อนก็ไม่ได้ ความจริงอยากขึ้นตั้งแต่นาทีแรกเลย สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่พี่ภูริทำร่วมกับชาวบ้าน ผมคิดว่าที่นี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่เปิดประสบการณ์การผ่อนคลายในระหว่างทางได้ดี กับการเดินทางผ่านสายฝนและโค้งของปายที่มากมายในวันนี้ สุดท้ายเราก็เดินทางเข้าไปยังตัวเมืองปาย ก่อนจะเดินทางเข้าไปยังโรงแรมภูริปาย ตอนนี้เรามาถึงที่ภูริป่าแล้วเป็นที่พักของเราวันนี้นะก็เจออะไรมามากนะกับโค้งที่ปลายมากมายกว่าจะมาถึงที่นี่ แล้วก็ไปไอซ์บาร์มาอีกเปียกไปทั้งตัวตอนนี้ก็ยังชุ่มอยู่ที่ไปล้างเนื้อล้างตัว ผมเริ่มรู้สึกชินกับการอยู่ร่วมทริปกับผู้คนที่มากขนาดนี้คงเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่เราต้องเดินทางในแบบที่ไม่คุ้นเคยได้เวลาพักแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นสายๆหน่อยแล้วค่อยไปลุยต่อน่าจะไปทุ่งดอกบัวตองแม่อูคอนะตอนนี้น่าจะบานกำลังดีแต่ว่าฝนตกพายุเข้า ไม่รู้จะเป็นไงเหมือนกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูอีกที ความสวยงามของภูริปายดูจะสวยงามกว่าเดิมในฤดูฝนในอดีตผมเคยมาที่นี่กับพี่ภูริแล้วครั้งหนึ่งแต่นั่นเป็นช่วงฤดูแล้งที่ไม่ได้สวยงามแบบนี้วันนี้พวกเรานัดกันที่จะไปยังจุดชมวิวของดอยกิวโลมก่อนซึ่งก็เป็นจุดชมวิวที่ผมเคยผ่านมานานมากแล้วในอดีตในเวลานี้เราอยู่ในปลายฝนต้นหนาวที่อากาศไม่หนาวเท่าไหร่นักทั้งที่เราอยู่ในภาคเหนือของประเทศไทยแต่ก็มีลมเย็นสบายให้ได้พบในตลอดเส้นทางเพราะเราอยู่ในเส้นทางที่เป็นภูเขาและมีป่ารายล้อมอากาศดีมากเลยไม่เหมือนเมื่อวานฝนตกเฉอะแฉะแต่วันนี้อากาศเย็นแล้วก็ขี่มามีแดดมีอะไรตลอดเลยแต่ว่าตรงนู้นเริ่มครึ้มแล้วนะคืออย่ามาอีกนะฝนขอร้อง เราพักผ่อนกันที่จุดชมวิวดอยกิวลมสักพักสุดท้ายก็ได้เวลาออกเดินทางต่อซึ่งในเวลานี้เราอยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนและมีแพลนจะตรงเข้าไปยังอำเภอขุนยวมเพื่อไปยังดอยแม่อูคอสถานที่ที่ในวันนี้น่าจะเต็มไปด้วยทุ่งดอกบัวตองบานสะพรั่งเพราะเป็นฤดูกาลที่ถูกต้องในช่วงก่อนกลางเดือนพฤศจิกายนนี่เป็นครั้งที่2ที่ผมจะเดินทางไปที่นั่นซึ่งในครั้งแรกผมไม่ได้เดินทางไปตามฤดูกาลก็พบได้แต่ทุ่งดอกบัวตองที่เหี่ยวแห้งแต่ครั้งนี้ที่ได้มากับทีมสิงห์โซดาแน่นอนว่าพวกเขาต้องไม่พลาดเรื่องฤดูกาลแบบผมแน่นอนและหลังจากขี่มอเตอร์ไซค์มากว่า200กิโลเมตรผ่านทั้งแดดและฝนสลับกันไปสุดท้ายพวกเราก็มาถึงยังทุ่งดอกบัวตองดอยแม่อูคอในช่วงเวลาที่หมอกเริ่มลงหนากับดอกบัวตองที่บานสะพรั่งกว่าจะมาถึงได้นี่ก็ใช้เวลานานนะทุ่งดอกบัวตองคือที่เราเห็นว่าบานเต็มทางเลยแต่ว่าประเด็นคือหมอกลงหนาแล้วเราก็ทัศนวิสัยมองได้ไม่เคลียร์เท่าไหร่วันนี้เราออกนอกเส้นทางนะพี่ปอนะ ใช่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  เพราะเราสร้างให้สุดทาง ใช่ เข้าคอนเซปต์เจอเลย ไม่คือเอาจริงๆแล้ววันนี้แบบว่าพาร์ทเนอร์ของเรานี่มีธุระไงเขาต้องประชุมเราก็เลยรอเขาหน่อยใช่ไหมแล้วก็เลยนี่แหละ ขี่เกาะกันมา3คัน ใช่ใช่แต่ก็ชิวนะ เรานั่งคุยกันที่ทุ่งดอกบัวตองสักพักจนฟ้าเริ่มมืดสุดท้ายก็ได้เวลาที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปยังที่พักที่อยู่ใกล้ๆฝนตกลงมาอย่างหนักทันทีเมื่อเรามาถึงที่พักและพี่บอยโลโมก็ขี่มอเตอร์ไซค์คนเดียวจากเชียงใหม่มาถึงที่นี่อย่างลำพังเพื่อที่จะมานั่งกินหมูกระทะสังสรรค์พูดคุยกันในค่ำคืนนี้
ถือเป็นคนอึดที่พยายามขี่รถผ่านโค้งมากมายและสายฝนเพื่อที่จะมาหาเพื่อนเท่านั้น ผมระทึ่งกับพี่แกจริงๆ รุ่งเช้ากับสายหมอกที่หายไปในอากาศที่เย็นสดชื่น พวกเราทุกคนออกมาเตรียมตัวเพื่อออกเดินทางอีกครั้ง ตอนนี้เราจะเดินทางขึ้นไปทุ่งดอกบัวตองอีกรอบนะมันใกล้มากแค่3 กิโลอ่ะขึ้นไปดูตอนที่แบบไม่ได้มีหมอกลงเหมือนเมื่อคืนแล้วก็ค่อยย้อนลงมาอีกทีเดี๋ยววันนี้ปลายทางคือเชียงใหม่ไงนี่คือทุ่งดอกบัวตองในยามเช้าที่เต็มไปด้วยแสงแดดเป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นทุ่งดอกบัวตองที่บานสวยงามขนาดนี้วันนี้ท้องฟ้าเปิดโล่งดูแล้วไม่น่าจะมีฝนอีกถือเป็นเรื่องดีเพราะผมเปียกฝนมาแล้วทุกวันตั้งแต่เข้ามายังภาคเหนือซึ่งวันนี้เราจะเดินทางจากอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนกลับเข้าสู่ตัวเมืองเชียงใหม่กว่า200 กิโลเมตรเพื่อไปสิ้นสุดยังฮาร์เลย์เดวิสันเชียงใหม่และคงได้ร่วมปาร์ตี้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งต้องบอกว่านี่เป็นทริปที่ผมรู้สึกอยู่กับปาร์ตี้เยอะที่สุดตั้งแต่ออกเดินทางมาเพราะอาจจะเป็น culture ของชาวฮาร์เลย์ที่บอกตามตรงว่าผมไม่คุ้นชินเลยกับบรรยากาศแบบนี้แต่พอได้อยู่ด้วยกันกับทุกคนนานมากพอผมก็ปรับตัวเข้ากับทุกคนได้ในทุกค่ำคืนบางทีภาพที่ดูดุดันของชาวฮาร์เลย์และรถมอเตอร์ไซค์ที่มีท่อเสียงดังรวมไปถึงเสื้อหนังสีดำที่ดูดิบๆก็อาจจะดูน่ากลัวบ้างในครั้งแรกที่ได้พบเห็นแต่พอได้รู้จักทุกคนจริงๆแล้วเราก็เป็นคนไทยเหมือนกันที่มีเสียงหัวเราะและมีน้ำใจให้กันเสมอก็ตอนนี้เรามาถึงที่ศูนย์ฮาร์เลย์เชียงใหม่แล้วนะจุดหมายสุดท้ายของทริปเหนือจบที่ตรงนี้แล้วทริปต่อไปคืออีสานตอนนี้เราบินมาถึงเมืองเลยแล้วนะก็อยู่ใกล้ๆแอร์พอร์ตวันนี้จะเป็นทริปขี่ฮาร์เลย์ในภาคอีสานซึ่งเราได้เปลี่ยนรถมาเป็นคันใหม่ไม่เคยขี่มาก่อนเลยเป็นรุ่น Nister นะก็ลองขี่ดูน่าจะวิ่งได้แค่150 กิโลก็น่าจะหมดถังแล้วแต่ว่าเราจะต้องเติมน้ำมันทุก100 โลเป็นวัยรุ่น100 โลวัยรุ่นสปอร์เตอร์ เดี๋ยวเซ็ตของสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เตรียมออกกันละวันนี้อยู่กันยาวๆเลยรอบนี้น่าจะนานที่สุดเลยเพราะว่าเราจะไปงานเอเชียฮาร์เลย์เดย์ที่เขาใหญ่กันวันนี้ก็พักเชียงคานชิวๆก่อนเราเริ่มออกเดินทางอีกครั้งณใจกลางจังหวัดเลยโดยมีเป้าหมายมุ่งหน้าไปสู่เชียงคานก่อนจริงๆแล้วถ้ามาจังหวัดเลยและไม่ได้แวะเชียงคานผมก็รู้สึกยังไงอยู่เหมือนกันทริปนี้พอได้รู้ว่าต้องแวะเชียงคานผมก็รู้สึกดีใจมากเพราะผมไม่ได้กลับมาที่นี่นานพอสมควรแล้วแต่ต้องบอกตามตรงว่าเวลาผมขี่กับเพื่อนๆหลายคนแบบนี้ผมก็มักจะหลงและขี่เลยเพื่อนๆไปบ่อยอยู่เหมือนกันผมเลยโดนทุกคนแซวอยู่เป็นประจำเอกต้องมาทีหลังเปล่าขี่ตามเขาไม่ทันโอ้ยหนาวอ่ะ เป็นไงครับ ตื่นเต้นค่ะนึกว่าเลี้ยวพี่แต่ขึ้นมา ฮาร์ลี่มาทางแบบนี้ได้ไหมครับคุณเบนซ์ ได้ครับ นี่เป็นทริปแรกที่ ปาร์ตี้ ขี่ฮาร์เลย์แล้วหนาวนะคือหนาวมากตอนนี้ไม่รู้กี่องศาแล้วแต่ว่าใส่เสื้อหนังคลุมมายังหนาวเลยเดี๋ยวถ้าเกิดขี่รอบต่อไปต้องเอาผ้าบัฟมาปิดเงี้ยหนาว เบนซ์อยู่ไหนเบนซ์อยู่ไหนพี่เบนซ์อยู่ไหนตลอดทาง ผม เลย เป็น นะ อินโทรเวิร์ตชอบขี่แบบเงียบๆอะไรเงี้ยแล้วก็เลย เลยแล้วเมื่อกี้ก็กะ แล้วก็เป็นภาระคนอื่นเขา เมื่อกี้จอดกัน เมื่อกี้จอดกันแบบ จอดกันทุกคันเลยนะ งไงต้องเห็น จอด เนี่ย เพื่อผมใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ผมกะ ผมก็ ดัก พี่ไงวะไอ้เบนซ์แม่งเลยไปไหนวะไอ้เหี้ย ทีนี้พวกคนแรกเลย ดี๋วว่า มึง แม่งเลยไปไหน มึง วะ เชื่อกูไหมว่ามันเลย เชื่อมาก่อนมา แล้วเราก็จอดกันเต็มเลยนะ พี่ยังงงว่าไม่เห็นเบย์อ่ะเบย์จอดอยู่ เบย์จอดซ้ายพวกเราจอดขวา ไม่เคยขี่เป็นกลุ่มครับไม่เคยขี่เป็นหมู่คณะโปรดให้อภัยด้วย ไม่เราเหม่ออยู่เหรอหรือว่าอะไร กำลังชิวไป ไม่ ด้วยกั เห็ น นแล้วล่ะ ได้ เอ้ยพี่เบนี่หว่าทำไมวะ ทำไมวะไอ้เหี้ยพี่เบย์ทำไมวะ เข้าใจมันไม่คุ้นไง ไม่คุณไม่จอดแล้วทำไมวะแล้วก็ได้เสียงโอ้เราเลยไปอ๋อ อ๋อต้องไปด้วยกัน ใช่อ๋อทางนู้นอะไรเงี้ย ได้ รอบนี้ในภาคอีสานเราเริ่มต้นด้วยกลุ่มที่ไม่ใหญ่มากและในระหว่างทางก็คงจะมีผู้คนเข้ามาร่วมสมทบขึ้นไปเรื่อยๆในเวลานี้เราเข้าสู่ฤดูหนาวเต็มตัวแล้วอากาศในภาคอีสานหนาวขึ้นอย่างชัดเจนเราจะได้วิ่งเลาะริมโขงจากเชียงคานไปยังหนองคายก่อนที่จะลงไปยังขอนแก่นและไปสิ้นสุดที่งานเอเชียฮาร์ลีย์เดย์ที่เขาใหญ่นั่นหมายความว่าทริปขี่ฮาร์ลีย์อันยาวนานครั้งนี้ใกล้ที่จะจบลงแล้วกับภาพรวมของเวลาประมาณครึ่งเดือนที่ผมและหลายๆคนเอาแต่ขี่ฮาร์ลีย์เดินทางไปในทุกภูมิภาคของประเทศไทยมันทำให้ผมได้ย้อนกลับไปในหลายสถานที่ที่ผมไม่ได้กลับไปมานานแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงคานแล้วนะ ซึ่งไม่ได้กลับมาหลายปีเหมือนกันคือเราเคยมาครั้งแรกเมื่อ7 ปีก่อนนะนานมากแล้วก็ยังเหมือนเดิมนะยังชิลๆต่อนยอนเหมือนเดิมแต่วันนี้เดินหาอะไรกินแถวนี้ก่อนก็เป็นอีกทริปฮาร์เลย์ที่ไม่คิดว่าจะได้มาเข้ามาแถบเชียงคานแถวนี้นะเพราะว่าเอารถไปจอดไว้ข้างนอกแล้วก็เข้ามาหาที่พักแล้วก็เดินเล่นหาอะไรกินกันผมหากุ้งเสียบไม้ริมโขงกินอาหารที่กินทุกครั้งที่มาถึงที่นี่และลองแวะร้านบัวลอยที่โด่งดังในเชียงคานชิมรสชาติอาหารที่นี่จนพอใจก่อนจะเดินทางกลับโรงแรมเพื่อพักผ่อนเพื่อเตรียมตัวในการเดินทางในวันพรุ่งนี้อีกครั้งตอนนี้เรากำลังจะเดินทางต่อแล้วนะเมื่อเช้าฝนตกหนักตลอดเลยเราเดินทางสายนิดนึงออกสายๆหน่อยตอนนี้ก็น่าจะเวลาประมาณจะ11 โมงแล้วต้องรีบไปแล้วเพราะว่าเราจะไปที่หนองคายนะแต่ความจริงหนองคายก็ไม่ได้ไกลมากเป็นเส้นลัดโขงที่เราก็เคยมากับพี่เรนะแล้วก็งอนกันตอนนั้น ตอนนี้ลุงก็อยู่บ้านชิวๆ ใส่หมวกกันหมดเลย ไปเลยกันเอาเร่งแล้วไปแล้ว จะทำช่องมันไม่ได้เลย เราเริ่มขี่รถออกจากตัวเชียงคานโดยเรามีแผนมุ่งหน้าไปยังภูลำดวนชื่อภูที่ผมรู้สึกคุ้นหูอยู่บ้างเพราะเหมือนกับว่าพี่เรเคยจะชวนผมมาที่นี่อันนั้นคือแม่น้ำโขงนะซึ่งข้ามไปอีกฝั่งก็เป็นลาวแล้วแต่พี่ลี่เขาจะพาเราขึ้นไปบนยอดก่อนคือจอดมอเตอร์ไซค์ข้างล่างแล้วก็เดินขึ้นไปกันไปด้วยรถอีแท็กกันเสียงที่คุ้นชินและการจะขึ้นไปยังภูลำดวนนั้นก็มีรถอีแท็กของชาวบ้านให้บริการอยู่ที่นี่ด้วยก็แปลกดีเหมือนกันที่เราขี่ฮาร์ลีย์มาขึ้นรถอีแท็กซึ่งผมว่าทางขึ้นที่ยากแบบนี้เรานั่งรถอีแท็กก็ดีแล้วภูลำดวนสวยมากนี่น่าจะเป็นจุดเกิดเหตุที่เราในอดีตกับพี่เรแตกหักกัน ตอนนั้นพี่เรงอนเราเพราะว่าเขาบอกว่าจะไปเชียงคานแล้วเขาบอกว่าจะไปเชียงคานแต่สุดท้ายเขาเปลี่ยนแผนเข้ามาภูลำดวนแล้วผมก็มาไปนอนเชียงคานแต่พี่เรขึ้นมาขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมามังกี้ขึ้นมาคนเดียวน อนอยู่ตรงไอ้กระท่อมนั้นอ่ะ เหรอแล้วงอนใช่นอนอยู่ตรงนั้นอ๋อที่นี่คือที่มีความหลังที่งอนใช่ที่มีความหลังผมไม่เคยขึ้นมาเลยแล้วเขาบอกว่าเจอกันภูลำดวนแต่ผมไม่มาผมอยู่เชียงคานไม่ไหวละตอนนั้นเหนื่อยแล้วตอนแรกเขาบอกจะนอนเชียงคานไงแต่เขามาบอกภูลำดวนตอนที่ผมถึงเชียงคานไกลเนาะมาไกลนะจากเชียงคานอ่ะใช่แล้วแกก็ขี่มังกี้ขึ้นมาคนเดียวด้วยนะโคตรโหดโอ้จุดเกิดเหตุจุดเกิดเหตุวิวสวยอย่างนี้นี่เองเราอยู่ที่ภูลำดวนณอำเภอปากชมจังหวัดเลยที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นทะเลแห่งภูเขาเพราะทิวทัศน์ที่มองลงไปก็จะพบเห็นแต่ทิวเขาที่สวยงามเราสามารถมองเห็นภูกระดึงภูหลวงหรือภูเรือบนนี้ได้ในวันที่ทัศนวิสัยดีๆแบบนี้ซึ่งในสมัยก่อนที่นี่เคยเป็นแหล่งปลูกข้าวโพดของชาวบ้านก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างภูลำดวนในทุกวันนี้และเราก็ออกเดินทางต่อผ่านอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายจนมาถึงตัวเมืองหนองคายในช่วงเวลาก่อนค่ำวันนี้อากาศหนาวมากนะไม่คิดว่าที่นี่จะหนาวขนาดนี้หนองคายเรามาถึงริมโขงแล้วแล้วพรุ่งนี้ขี่ไปขอนแก่นต่อคือระยะทางเนี่ยแต่ละวันนี้ประมาณ200 โลนะชิวๆแล้วก็อากาศเย็นทุกวันขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยค่อนข้างแฮปปี้สบายจะหลับไม่ใช่อะไรใช้ความเร็วนิดนึงและก็ผ่านไปอีก1 ค่ำคืนณจังหวัดหนองคายวันนี้เรากำลังจะเดินทางไปขอนแก่นก็ขี่ไปประมาณ200 กว่ากิโลนะยาวๆไปยาวๆอีกแล้วทุกวันต้องบอกตามตรงว่าผมขี่ตามขบวนไม่ค่อยทันในหลายๆวันที่ผ่านมารอบนี้ผมเลยขอที่ยึดโทรศัพท์ติดรถมาด้วยตัวเองจะได้ขี่ช้าๆค่อยๆชมเมืองและดูทิวทัศน์ไปด้วยในตัวเพราะถึงผมจะขี่รถฮาร์ลีย์ที่เครื่องเป็นพันแบบนี้ผมก็ขี่อยู่แค่80หรือบางครั้งก็ขี่100เวลาแซงเพราะผมไม่ใช่คนที่มีนิสัยขี่รถเร็วการมีเนวิเกเตอร์ของตัวเองไว้น่าจะดีที่สุดผมจะได้ไม่หลงกับทุกคนอีกตอนนี้เราอยู่ที่คีรีวงศ์แคมป์นะซึ่งเป็นที่เราเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นเขื่อนอุบลรัตน์นะไหลเข้ามาคือเหมือนท่วมเข้ามาแล้วอ่ะแล้วก็เราก็มาจอดฮาร์เลย์กันอยู่แถวๆนี้นั่งจิบโซดาคุยกับลูกพี่ลินะคือเส้นทางเนี้ยเบนไม่รู้จักหรอกคือพี่ลิพามานะก็เลยได้มาสักครั้งนึง
แต่ทริปนี้อีกนิดนึงเราจะเข้าไปตัวขอนแก่นแล้วก็ไปพักผ่อนที่นั่นคีรีวงแคมป์ให้บรรยากาศที่ผมไม่เคยได้พบมาก่อนโลเคชั่นนี้ต้องมอบความดีความชอบให้กับพี่ภูริทีมวิวไฟเดอร์เลยเพราะพี่เขามีจุดที่อันซีนเยอะมากในสมองและนี่ก็เป็นจุดนัดพบของทีมสกายไฮที่จะเข้ามาร่วมกลุ่มกับเราเพื่อจะไปเขาใหญ่ด้วยกันซึ่งค่ำคืนนี้เราไปพักผ่อนกันที่ขอนแก่นก่อนและรุ่งเช้าออกเดินทางตรงต่อไปยังเขาใหญ่ทันทีปลายทางสุดท้ายใกล้จะเข้ามาถึงทุกทีแล้วการเดินทางที่ยาวนานสุดท้ายเราก็เดินทางมาถึงงานเอเชียฮาร์ลีย์เดย์ที่ในปี 2025 ปีนี้จัดขึ้นในเขาใหญ่สุดท้ายเราก็มาถึงงานเอเชียฮาร์ลีย์เดย์จนได้นะคือขี่กันมานานมากตั้งแต่ภาคใต้ภาคเหนือแล้วต้องมาจบที่ภาคอีสานเรามาถึงเขาใหญ่ก็งานเขาก็กำลังโชว์กันอยู่ที่นี่แล้วก็คนที่ขี่ฮาร์ลีย์นี่ก็มากันทั่วเอเชียเลยมากันเยอะมากวันนี้วงญี่ปุ่นกำลังขึ้นเล่นอยู่แล้วก็ตื่นตานะความจริงไม่ค่อยได้มางานเฟสติวัลอย่างนี้นานแล้วก็จัดกันยิ่งใหญ่สุดยอดมากแล้ววันนี้เราโฮมปาร์ตี้กับพี่ๆกันที่นี่แล้วก็น่าจะเอนจอยกับงานคือบูธอะไรเขาเยอะมากแล้วก็หลายคนก็มาทักทายกันนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามี FC ที่อยู่ฝั่งฮาร์ลีย์ผมเยอะขนาดนี้ ก็เราก็ไม่ได้ขี่ฮาร์ลีย์แล้วนะเพราะว่าเคยมีอยู่คันหนึ่งแต่วันนี้ก็ขี่ฮาร์ลีย์มานานตั้งแต่หลายๆภาคมานี่ก็แอบคิดถึงฮาร์ลีย์เหมือนกันก็มันดีครับทริปนี้ต้องขอบคุณที่ติดตามกันมาจนถึงจุดนี้กันแล้วก็เดี๋ยวไปดูดนตรีไปดูบูธกันนะว่าในงานเขามีอะไรกันบ้างและแล้วเราก็มาอยู่กันในงานเอเชียฮาร์ลีย์เดย์กับอากาศที่หนาวเย็นของเขาใหญ่ในเวลานี้นี่เป็นงานที่มีผู้เข้าร่วมหลายพันคนและมีศิลปินมากหน้าหลายตาขึ้นมาแสดงโชว์บนเวทีทุกคนได้เอนจอยกันในช่วงเวลาดีๆแบบนี้ส่วนผมที่ได้เข้าร่วมมาขี่ในแก๊งฮาร์ลีย์แบบนี้ก็รู้สึกแปลกตั้งแต่ต้นจนจบเพราะผมไม่รู้ว่าคนอินโทรเวิร์ตอย่างผมจะสามารถเปิดใจให้กับคนมากมายในช่วงเวลาสั้นๆได้แบบนี้บางทีนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งมิติที่ดีที่ผมได้ค้นพบในการเดินทางซึ่งเมื่อลองเปิดใจและไปให้สุดทางกับทุกคนแล้วมันก็สนุกอยู่เหมือนกันเหมือนกับแก๊งเด็กผู้ชายรวมตัวกันและทำเรื่องสนๆกันในสนามเด็กเล่นเราจบทริปนี้ด้วยการขี่มอเตอร์ไซค์ร่วมกับชาวฮาร์ลีย์หลายคันเป็นคาราวานที่ยิ่งใหญ่ในเขาใหญ่อีกสิ่งที่ไม่เคยได้ทำก็ได้ทำไปแล้วการเดินทางยังคงมีอีกหลายรูปแบบที่ผมจะได้พบเจอแน่นอนว่าผมยังคงชินกับการเดินทางลำพังอยู่แต่ถ้าสักวันจะได้กลับมาขี่ร่วมแก๊งกับทุกคนแบบนี้อีกนั่นก็คงเป็นสิ่งที่ดีอีกอย่างที่ผมตั้งตารอ